ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนเจอกับเติ้ลแล้วก็ช่องอิดบินนฤศพงศ์อีกครั้งนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวของที่สั่งมาจากซาร่านะครับผมร้านขายเสื้อผ้านะครับผมซึ่งช่วงนี้เนี่ยทางร้านเขาก็มีโปรโมชั่นลดราคานะครับผมสำหรับเสื้อผ้ารองเท้าคือทุกสิ่งทุกอย่างในร้านเขาเลยแล้วก็เติ้ลเนี่ยมีสั่งสินค้ามาด้วยเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าของที่เราสั่งมาวันนี้มีอะไรบ้างนะครับไปดูกันโอเคก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าของที่เราได้มาเนี่ยมันเป็นของช่วงลดราคานะครับผมซึ่งเป็นที่รู้กันปกติแล้วเวลาที่ร้านขายเสื้อผ้าพวกนี้มีการขายของลดราคาเนี่ยมันก็จะไม่ใช่ของที่มาจากซีซั่นปัจจุบันนะครับผมก็อาจจะเป็นซีซั่นก่อนหน้านี้1หรือ2ซีซั่นนะครับผมจากที่เติ้ลได้เห็นเนี่ยเสื้อผ้าส่วนใหญ่ที่สั่งมารอบนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าสำหรับตัวเสื้อผ้าจาก Summer Season นะครับก็สำหรับตัวกล่องนี้นะครับผมเติ้ลเนี่ยสั่งไปตั้งแต่เมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะน่าจะสักประมาณช่วงก่อนกลางเดือนนะครับผมซึ่งทางร้านเนี่ยก็ใช้เวลาในการเตรียมของเนี่ยประมาณ 7-10 วันเลยนะอาจจะเป็นช่วงที่คนมีการสั่งสินค้าค่อนข้างที่จะเยอะมากช่วงนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคฮะทุกคนของที่เติ้ลสั่งมารอบนี้ก็จะมีทั้งหมดประมาณ 12-13 ตัวนะครับมีทั้งตัวเสื้อแล้วก็มีทั้งตัวกางเกงด้วยก็หลักๆจะเป็นของที่จะเอาไว้ใส่ช่วงซัมเมอร์ปีนี้นะครับผมแล้วก็จะเอาไว้ใส่ช่วงที่ไปเที่ยวเมืองไทยรอบนี้ด้วยโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันทีละตัวเลยนะครับว่าของที่เราได้มารอบนี้มีอะไรบ้างเริ่มที่ตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้เดี๋ยวมีขึ้นรูปให้ดูด้วยนะอันนี้คือตัวแรกนะครับก็จะเป็นเสื้อแบบใส่สบายๆนะครับผมสามารถใส่ตัวเป็นเสื้อข้างในได้แล้วก็ใส่ตัวนี้ทับเข้าไปหรือว่าจะใส่ตัวนี้ไปเลยก็ได้สำหรับใส่ช่วงฤดูใบไม้ผลิก็ได้หรือว่าเป็นซัมเมอร์ก็ได้นะครับแล้วก็น่ารักมากๆเลยทุกคนอันนี้ตัวที่1นะโอเคสำหรับตัวที่2นะครับผมก็จะคล้ายๆกันตัวนี้ก็จะคล้ายๆกันกับตัวที่แล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะการใส่แบบเดียวกันสามารถใส่ตัวเสื้อเข้าไปข้างในนะครับผมแล้วก็เอาตัวนี้คลุมก็ได้แล้วก็ตัวนี้เขาจะมีดีเทลค่อนข้างน่ารักมากเลยนะทุกคนสังเกตดูตรงนี้เขาจะมีเหมือนเป็นปักเลื่อมปักมีเป็นลายปักมาแล้วก็ปักมาให้ทั้งตัวเลยน่ารักมากเดี๋ยวตัวนี้อาจจะได้เห็นใส่เร็วๆนี้นะครับหรืออาจจะเป็นช่วงที่ใส่ไปถ่ายนะเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันครับโอเคสำหรับตัวต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเสื้อสำหรับใส่ตัวนี้ต้องเป็นซัมเมอร์แน่ๆนะครับเป็นซัมเมอร์แน่นอนเพราะว่าเป็นเหมือนกับเสื้อซีทรูทุกคนสังเกตมันจะมีความซีทรูนะแล้วก็อันนี้แพลนว่าจะเอาไปใส่ที่ไทยช่วงที่ไปไทยเดือนหน้านะครับผมก็จะไว้ใส่เดินชายหาดประมาณนั้นนะครับน่ารักเหมือนกันสวยเดี๋ยวขึ้นรูปตอนที่เขามีการทดลองใส่ในตัวเว็บไซต์ของ Zara ให้ดูด้วยนะโอเคไปต่อกับตัวที่เท่าไหร่แล้วตัวที่4นะครับตัวที่4เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็นเสื้อเชิ้ตครับผมเป็นเสื้อเชิ้ตใส่สบายๆนะ
เขาก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตสีน้ำตาลแล้วก็ดีเทลเขาก็คือเขาจะมีการปักลวดลายมาเป็นแบบนี้นะครับผมปักมาทั้งตัวเลยซึ่งก็น่ารักมากสำหรับเต้นว่ามันน่ารักมากเลยนะสามารถที่จะใส่กับเป็นกางเกงยีนก็ได้หรือว่าจะใส่กับตัวเป็นขาสั้นสบายๆก็ได้นะครับแล้วก็เหมือนกันเลยสามารถใส่เป็นเสื้อข้างในแขนกุดนะครับหรือว่าเป็นเสื้อยืดแล้วก็ใส่ตัวนี้ทับก็ได้ไปดูกันตัวต่อไปตัวที่5ครับสำหรับตัวที่5นะครับผมตัวนี้เป็นตัวที่จริงๆเต้นเห็นเสื้อตัวนี้มานานมากแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสซื้อเลยนะครับผมเพราะว่าราคาเต็มของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างจะแพงเหมือนกันนะเราก็เลยตัดสินใจว่ารอให้มันลดราคาละกันก็คือเจ้าตัวนี้สวยมากน่ารักมากทุกคนก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตนะครับที่จะเอาไว้ใส่เล่นๆสบายๆช่วงหน้าร้อนอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าดีเทลของเขาคือเขาจะมีการปักเจ้าลูกไม้แบบนี้มาทั้งตัวเลยตัวนี้จะเป็นลูกไม้นะแล้วก็เขาปักแบบนี้มาให้ทั้งตัวเลยข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะครับซึ่งมันน่ารักมากทุกคนรับรองว่าใส่แล้วก็มีคนมองตามแน่ๆนะแล้วก็ราคาเต็มของเขาก็คือ45 ยูโรนะครับแต่ว่าตัวราคาลดแล้วเนี่ยเหลือแค่ 12.99 ยูโรเท่านั้นเองซึ่งถูกมากงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันตัวต่อไปกันเลยสำหรับตัวต่อไปตัวที่6นะครับผมก็จะยังเป็นเสื้อเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตสำหรับใส่สบายๆเหมือนกันเป็นแบบสำหรับหน้าร้อนเหมือนกันคือจริงๆทั้งกล่องเนี้ยเต้นเตรียมมาสำหรับเป็นเสื้อผ้าเอาไว้ใส่หน้าร้อนอย่างเดียวเลยก็จะเป็นตัวเสื้อเชิ้ตต่างๆแล้วก็จะเป็นพวกกางเกงขาสั้นนะครับผมแพลนเอาไว้ใส่ซัมเมอร์แล้วก็ที่เมืองไทยที่กำลังจะกลับไปนะครับสำหรับตัวนี้เป็นเสื้อเชิ้ตลายทางนะครับผมผ้าเนี่ยออกมาเป็นลักษณะคล้ายๆกับคอตตอนประมาณนี้นะครับแต่ว่าการวางแพทเทิร์นของเขาแล้วก็ลายแล้วก็สีมันน่ารักมากๆนะครับแล้วก็ต้นคิดว่าน่าจะเอาไปใส่ช่วงซัมเมอร์แล้วก็ใส่ที่เมืองไทยตามชายทะเลอะไรอย่างเงี้ยน่าจะน่ารักมากๆเลยสวยมากสำหรับราคาของเจ้าตัวนี้นะครับขอดูราคาเต็มก่อนนะราคาเต็มของเขาคือ39 ยูโรตีไป40 ยูโรนะครับแล้วก็ราคาลดของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ12 ยูโรมั้งถ้าต้นจำไม่ผิดนะโอเคไปดูตัวต่อไปกันครับสำหรับตัวต่อไปตัวที่7นะครับก็จะยังเป็นเสื้ออยู่เหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นเสื้อทีเชิ้ตธรรมดาเลยนะครับผมความน่ารักของเขาก็คือเขาใช้ผ้าลักษณะเป็นเหมือนกับเป็นผ้ายีนนะครับคล้ายๆกับเป็นผ้ายีนแล้วก็มีตัดสีตัวเสื้อด้วยตัวขอบเสื้อที่เป็นสีขาวแบบนี้น่ารักมากแล้วก็ดีเทลของเขาก็คือตัวปลายเสื้อเนี่ยเขาจะทำเป็นเหมือนขาดลุยๆมานิดหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนซักเนี่ยต้องดูดีๆนิดนึงนะไม่งั้นว่าเสื้อขาดหมดแน่ๆแต่ว่าราคาเขาน่ารักมากอย่างตัวนี้ราคา39 ยูโร40 ยูโรนะครับราคาเต็มตัวราคาที่ซื้อมารู้สึกจะอยู่ประมาณ9 ยูโร10 ยูโรนะครับเท่านั้นเองไม่แพงเลยเดี๋ยวไปดูกันตัวต่อไปคิดว่าน่าจะเริ่มกันที่กางเกงแล้วล่ะโอเคครับทุกคนตัวต่อไปของเราก็เป็นตระกูลกางเกงแล้วนะครับเป็นกางเกงขาสั้นต้นสั่งมาเฉพาะตัวกางเกงขาสั้นอย่างเดียวเลยเพราะว่า1คือต้นมีกางเกงขาสั้นค่อนข้างน้อยแล้วก็อย่างที่บอกเดี๋ยวจะกลับไทยแล้วก็มันไม่มีเรื่องของตัวกางเกงที่จะใส่นะครับก็เลยมีการซื้อกางเกงมาด้วยอย่างตัวนี้เป็นกางเกงยีนครับเป็นกางเกงยีนขาสั้นแล้วก็เขาจะมีดีเทลก็คือมีสายผูกเชือกตัวนี้มาให้สำหรับให้เราผูกนะครับแล้วก็ขาเนี่ยก็จะเป็นขาลุยๆนิดนึงนะครับ
ตัวราคาเต็มก็คือ39 ยูโรแล้วก็ตัวนี้ราคาที่เต้นซื้อมาเนี่ยประมาณ9 ยูโรเหมือนกันนะ9 ยูโรซึ่งถูกมากกับราคา9 ยูโรนะครับเดี๋ยวเราไปที่ตัวต่อไปกันสำหรับตัวต่อไปก็เป็นกางเกงขาสั้นเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นกางเกงขาสั้นเราเรียกไม่ถูกว่าเขาเป็นผ้าอะไรอะแต่ว่าน่าจะใส่สบายตัวนี้ก็จะเป็นใส่สบายๆนะครับผมราคาเต็มของเขาจะอยู่ที่ประมาณ29 ยูโรแล้วก็ราคาที่ซื้อมาเนี่ยถ้าเต้นจำไม่ผิดตัวนี้7 ยูโรเท่านั้นเองนะครับก็ได้เป็นกางเกงสำหรับใส่สบายๆอยู่บ้านได้นะครับเอาออกไปใส่เดินเที่ยวข้างนอกได้นะครับผมไปที่ตัวต่อไปมาต่อกันที่กางเกงนะครับกางเกงตัวที่3กางเกงตัวที่3ก็จะเป็นกางเกงใส่สบายๆอีกแล้วอะทุกคนก็จะเป็นออกแนวคล้ายๆจังโก้เนาะเป็นกางเกงขาใหญ่ขากว้างนะครับผมแล้วก็มีแต่งตัวกระเป๋าด้านหน้าแบบนี้2 ใบนะครับแบบนี้แล้วก็เป็นกางเกงสำหรับใส่วันสบายๆเลยอ่ะทุกคนแล้วก็มีเชือกผูกเป็นใช้เชือกผูกเอานะราคาเต็มของเขาก็คือ39 ยูโรเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้ซื้อมาที่ราคา8 หรือ 9 ยูโรประมาณนี้นะครับก็ราคาไม่แพงตัวต่อไปนะครับก็เป็นกางเกงขาสั้นอีกแล้วอันนี้ก็จะออกเป็นกางเกงแนวเป็นผ้าโล่งๆสบายๆนะครับเป็นผ้าเบามากๆสำหรับใส่หน้าร้อนเลยแหละแล้วก็ลักษณะความยาวของเขาเนี่ยเขาจะยาวมาจนถึงประมาณหัวเข่าของเรานะครับผมเขาเรียกว่ากี่ส่วนเราไม่รู้แหละแล้วก็ตัวเนี้ยจะใส่กับพวกเสื้อตัวก่อนๆที่เอาให้ดูพวกนี้แล้วจะออกมาน่ารักมากนะครับตัวราคาของเขาเนี่ยก็คือ39 ยูโรเหมือนกันแล้วก็เติ้ลได้มาในราคา9 ยูโรถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเอาไว้ใส่สบายๆนะครับต่อไปตัวสุดท้ายละก็ยังเป็นกางเกงเหมือนกันครับเดี๋ยวไปดูกันโอเคสำหรับตัวสุดท้ายของเราในคลิปนี้นะครับผมก็ยังเป็นกางเกงอยู่เป็นกางเกงแนวสบายๆนะครับผ้าตัวนี้ค่อนข้างมีความหนานิดนึงนะครับผมแต่ว่าใช้ใส่ในวันสบายๆได้แล้วก็ความยาวของเขาเนี่ยก็จะยาวถึงประมาณหัวเข่านะครับผมแต่ว่าแบบทรงของเขาเนี่ยน่ารักมากแล้วก็คือต้นเห็นตัวรูปที่เขาใช้โชว์ในตัวหน้าเว็บไซต์ของ Zara นะแล้วตกหลุมรักคือชอบทันทีเพราะว่าในหัวตอนนั้นเนี่ยคือคิดไว้แล้วว่ามันสามารถที่จะใส่กับอะไรได้บ้างแล้วก็คิดเอาไว้แล้วว่าภาพที่ออกมาควรจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็เอาไว้ใส่หน้าร้อนแล้วก็เอาไว้ใส่ตอนกลับไทยเหมือนกันนะครับก็ตัวนี้ขอดูราคาอยู่ตรงไหนราคาตัวนี้ราคาแพงกว่าตัวอื่นนิดนึงคือ45 ยูโรนะครับแต่ว่าซื้อมาในราคาประมาณ12 ยูโรถ้าเต้นจำไม่ผิดนะน่ารักมากโอเคครับทุกคนนั่นก็คือทั้งหมดของตัวของที่เราซื้อมาจาก Zara ช่วงลดราคาในช่วงวินเทอร์ปีนี้นะครับผมก็ได้ของมาค่อนข้างถูกใจมากๆเลยทุกอันคือถูกใจเนื้อผ้าถูกใจนะครับผมแล้วก็รูปแบบแล้วก็ดีไซน์ของตัวเสื้อเนี่ยก็คือเป็นทิศทางแนวทางเสื้อผ้าที่ต้นชอบใส่มากๆเลยนะครับผมก็วันนี้หมดแล้วซื้อมาทั้งหมด12 ตัวถ้าจำไม่ผิดนะถ้านับไม่ผิดถ้าไม่ตกเลขนะเมื่อกี้12 ตัวก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบตัวอันบ็อกเสื้อผ้าZara ช่วงลดราคาหรือว่าช่วงเซลล์ของเต้นคลิปนี้นะครับผมคิดว่าทุกคนน่าจะได้ไอเดียเรื่องของตัวคุณภาพสินค้าราคาแล้วก็ตัวรูปแบบของตัวเสื้อผ้านะครับเดี๋ยวคิดว่าคลิป
unpack ตัวกล่องสั่งสินค้าประมาณนี้เนี่ยน่าจะมาเรื่อยๆน่าจะมาทุกซีซั่นนะครับเพราะว่าเรามีความแฟชั่นนิสต้านิดนึงนะก็หวังว่าทุกคนจะชอบตัวคลิปวิดีโอนี้กันนะครับผมแล้วก็ถ้าชื่นชอบตัววิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับให้กับเติ้ลด้วยเป็นกำลังใจให้เติ้ลด้วยนะช่วงนี้อยากทำคลิปออกมาให้กับทุกคนได้ดูบ่อยๆนะครับผมก็ถ้ายังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย